สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมารีวิวร้านอาหารไทยอิตาเลียนในสระบุรีกันนะคะนี่ชื่อร้านอาหารปุ้นเบอร์เกอร์ค่ะตั้งอยู่ในซอยนะคะปักหมุดมาง่ายมากนะคะอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะคุณลุงทำอาหารอร่อยมากที่สำคัญนะคะทุกคนราคาถูกมากหมดนี่คือ250 บาทอร่อยไหมให้ภาพเล่าเรื่องละกันนะคะคะแนนเต็ม10ให้100เลยนะคะทุกคนนี่ค่ะร้านแต่งสไตล์วินเทจอิตาเลียนนะคะนี่ราคาถูกมากทุกคนมาดู